สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะใน Be Inspire จากที่ B ได้เคยแชร์วิธีการทำยางรัดผมเบอร์ใหญ่แบบแม่ชมไปแล้วนั้นเราจะไม่จบความเบอร์ใหญ่ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเพราะวันนี้ B มาพร้อมกับที่คาดผมฟูที่มีลุคความอลังและไฮโซมากๆค่ะไอเทมนี้พลาดไม่ได้จริงๆและเทรนด์กำลังมามากๆถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าซึ่งอุปกรณ์นะคะก็จะมีผ้าขนาด 13 คูณ 100 เซนติเมตรค่ะที่คาดผม กาว และอุปกรณ์เย็บผ้าค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะจะนำผ้าขนาด 13 คูณ 100 เซนติเมตรมาพับครึ่งค่ะ จากนั้นใช้เข็มหมุดกัดยึดไว้ค่ะ เมื่อใช้เข็มหมุดกัดตลอดแนวยาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะพับครึ่งให้ด้านปลายหันชนกันค่ะ และใช้เข็มหมุดยึดผ้าทั้ง2ชิ้นไว้ค่ะ จากนั้นนะคะวัดความยาวจากปลายผ้าเข้ามา10 เซนติเมตรและมาร์กไว้ค่ะ และวัดอีก2 เซนติเมตรจากด้านรอยพับค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะวาดเส้นโค้งจากจุดมาร์ก2 จุดค่ะและตัดตามรอยโค้งที่วาดไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้กางปลายผ้าออกและวัดเข้ามาจากปลายผ้าประมาณ1 เซนติเมตรค่ะ และพับปลายผ้าที่วัดได้เข้าหาด้านผิดค่ะ ต่อไปนะคะก็จะพับผ้าเหมือนเดิมแล้วก็ใช้เข็มหมุดกลัดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเย็บในขั้นตอนต่อไปค่ะ โดยก่อนที่จะนำไปเย็บนะคะก็อย่าลืมเว้นช่องสำหรับการกลับผ้าด้วยซึ่งจะเว้นบริเวณกลางผ้านะคะประมาณ1 นิ้วค่ะและก็นำไปเย็บได้เลยซึ่งเมื่อเราถึงจุดมาร์กที่เว้นไว้สำหรับช่องกลับผ้าแล้วนะคะให้ทำการเย็บย้ำและข้ามไปเย็บในจุดมาร์กถัดไปได้เลยค่ะจากนั้นนะคะก็ทำการกลับผ้าผ่านช่องที่เราได้เว้นไว้ค่ะโดยให้ใช้ปากกาช่วยนะคะในการดันปลายแต่ละด้านเนี่ยเข้ามาที่ช่องค่ะและสอดที่คาดผมเข้าไปนะคะจากช่องที่เราเว้นไว้สำหรับการกลับผ้าค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการเก็บปลายที่คาดผมค่ะโดยให้นำที่คาดผมออกมาจากปลายผ้าจากนั้นนะคะให้ใช้กาวทาบริเวณด้านในของที่คาดผมค่ะสอดเข้าไปในผ้าเหมือนเดิมและกดกาวให้ติดระหว่างปลายผ้าและปลายที่คาดผมค่ะซึ่งปลายที่คาดผมอีกด้านก็ทำเช่นเดียวกันนะคะและเมื่อเสร็จแล้วก็จะมาถึงขั้นตอนการเย็บปิดช่องที่เราเว้นไว้สำหรับการกลับผ้าค่ะโดยจะใช้วิธีการสอยซ่อนได้นะคะจากนั้นนะคะขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการจัดตกแต่งที่คาดผมฟูค่ะโดยให้ตะเข็บนะคะอยู่ทางด้านในแค่นี้ที่คาดผมฟูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมเอาไปลองทำตามกันดูนะคะและก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตรงนี้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามบีในคลิปอื่นๆอีกต่อไปนะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปอีกนะคะบ๊ายบาย